โอ้โหเมอร์รี่คริสต์มาสเฮ้เฮ้เย้เย้มองกล้องไม่มองแม่เอามองกล้องแล้ววันนี้เป็นนักคอร์สจะให้ของขวัญอะไรครับ สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดไปเย้ซันต้าบอกมือหน่อยหันหน้าหันแม่หน่อยซันต้าบอกมือหน่อยครับกับเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคโอ้โหเมอร์รี่คริสต์มาสเฮ้